ที่แฟนคลับไม่เคยรู้ทำไมคู่เราถึงแบบหายไปไหนว่าเงียบจังเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าพวกเราแบบเป็นเพื่อนกันก็ยังไม่เชิงใช่ครับเป็นพาร์ทเนอร์ก็ยังไม่ใช่แต่ในวันที่มันสนิทกันมากขึ้นมากๆแล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงแต่ผมคิดว่าคนดูน่าจะรู้สึกได้ตอนภูวินก่อนเข้ารายการพี่พูดคำหนึ่งจำได้ไหมว่ามันอาจจะมีบางเหตุผลที่แบบว่าทำให้เราไม่ได้เจอกันรอบแรกแล้วมาสัมภาษณ์ในวันนี้เพราะว่านี่คือเหตุผลเว้ยเพราะว่าเราเจอกันวันนั้นรูปนี้ยังไม่เกิดขึ้นใช่ถ้าเจอวันนั้นเราจะไม่มีรูปนี้ใช่ครับใช่จนวันเนี้ยที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยพอเราเมื่อกี้เห็นแล้วก็ทำให้นึกถึงบรรยากาศทุกอย่างตอนนั้นได้หมดเลยเรารู้สึกว่าเราอยากจะขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่าเวลาขอบคุณนะเขาต้องขอบคุณกันเขาไม่ได้ขอบคุณอ๋อเหรอโอ้ยครับผมแล้วผมก็บอกก่อนว่าฟึงรู้ใช่ไหมว่าทุกอย่างของเราเนี่ยมันเพิ่งเริ่มจำได้สวัสดีครับผมโจปาดานเจนกิจตรงครับนี่คือ Dear Myself ครับ Deep Talk อบอุ่นหัวใจที่เชิญผู้คนหลากหลายมาเล่าเรื่องราวในชีวิตผ่านรูปถ่ายครับรายการนี้เป็นรายการใน YouTube Prau Magazine แล้วก็ในพอดแคสต์ของ Prau ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแขกรับเชิญในวันนี้ผมเชื่อว่าเป็นแขกรับเชิญที่หลายคนรอคอยฮะแล้วก็ผมคงใช้คำว่า finally ครับเพราะว่าเขาผิดนัดผมมาครั้งหนึ่งแบบไม่ตั้งใจแต่วันนี้เขาอยู่ที่นี่แล้วครับสวัสดีปอนภูบินสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตื่นเต้นมากใช่เพราะว่าผมยังไม่เคยได้เจอพี่แต่ครั้งนี้ได้เจอแล้วผมได้เจอแล้วเคยเจอมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ตั้งแต่ความจริงเราต้องเจอกันก่อนหน้านี้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุทางสุขภาพใช่ไหมภูบินผมแอบไปเข้าโรงพยาบาลมาครับผมตอนนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้นิดหน่อยก็เลยก็ไม่นิดหรอกแต่ว่าวันนี้ได้มาแล้วสักทีครับผมก็เลยดีเลย์มาแล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากวันนั้นแฟนคลับคุณ2คนเขียนแฮชแท็กถึงผมตลอดเวลาตลอดเวลาจริงๆนะได้โปรดทั้งอินเตอร์แฟนทั้งแฟนในประเทศไทยว่าจะมีไหมหรือมันหมดแล้วนะแต่ว่าก็แมทคิวกันได้แล้วได้กันสักทีแล้ววันนี้เราเจอรายการที่ชื่อว่า Dear Myself ครับใครสักคนถืออัลบั้มโชว์กล้องให้ผมหน่อยนี่ครับผมบอกเลยว่าตื่นเต้นมากคือพวกเราทำงานด้วยกันมานานปกติถ้าเกิดพูดถึงเรื่อง Deep Talk เนี่ยก็มีคุยกันบ้างแต่ว่าจะเป็นคุยกันเองใช่นี่จะเป็นครั้งแรกที่คุยกันและให้ทุกคนได้รู้ใช่แล้วที่สำคัญนะผมตื่นเต้นมากเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาหยิบรูปอะไรมาของอีกฝ่ายครับผมก็อยากรู้เหมือนกันผมว่าน่าตื่นเต้นทั้งคู่เพราะว่าผมมีโอกาสเห็นรูปของคุณ2คนแล้วบอกว่าเหมาะแล้วที่ต้องมาอยู่ด้วยกันจริงเหรอครับผมแล้วเพราะฉะนั้นเราไปดูรูปแรกเลยไหมครับบอลภูบินครับได้ครับถ้าหัวข้อที่ผมส่งมาให้ทั้ง2คนคุณจะเห็นว่ามันเป็นรูปถ่ายที่เล่าเรื่องราวของการเดินทาง5ปีที่มีความหมายเนาะเพราะคุณพบเจอกันประมาณปลายปี20ใช่ครับก่อนเริ่มงานใช่ไหมเป๊ะแล้วเนี่ยก่อนเริ่มงานจริงในปี21ครับผมเพราะฉะนั้นเราจะมีย้อนเวลากันเล็กน้อยได้เลยครับคืออัลบั้มให้กับคุณปอนก่อนรูปแรกได้เลยครับรูปแรกที่พี่โจส่งหัวข้อไปให้ปอนกับภูวินครับก็คือว่ารูปแรกของปอนภูวินที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนฮะได้ครับผมต้องเกริ่นก่อนขออนุญาตเกริ่นก่อนเขินนะตื่นเต้นคือต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่เคยลบรูปโทรศัพท์เลยคือเราจะเลือกซื้อโทรศัพท์ที่มีกิกเยอะที่สุดเพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกรูปอะไรเงี้ยมันมีความหมายไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาชีวิตของผมหรือการทำงานทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยไม่ลบเลยใช่ครับก็เป็นเซฟมาของตื่นเต้นของปอนเป็นรูปของปอนเป็นรูปใช่ของผมเป็นรูปนี่ครับของผมเป็นรูปนี้นี่รูปนี้จำได้ปะใช่อันนี้จะเป็นรูปที่ถ่ายไพลอตเรื่องปลาบนฟ้าอันนี้มันจะเป็นรูปจุดเริ่มต้นแล้วกันผมเลยตั้งชื่อเป็นชื่อจุดเริ่มต้นเพราะว่าคือเราเจอกันในซีรีส์เรื่องปลาบนฟ้าแต่ว่าเรายังไม่เคยมีโอกาสได้ถ่ายรูปคู่กันครับใช่อย่างที่เคยแฟนๆหรือคนอื่นอาจจะรู้ว่าเราถูกจับมาทำงานเลยยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนใช่ครับแล้วตอนนั้นมันชนช่วงโควิดด้วยถ้าปลายปี20ที่เริ่มได้เจอกันครั้งแรกคือถ้าคนจำได้คือโควิดเวฟ1ที่แปลว่าแบบไม่มีใครสามารถออกจากบ้านหลัง4 ทุ่มได้มันมีล็อกดาวน์ครับผมซึ่งผมจำได้ว่ามันจะเป็นช่วง work from home เราไม่เคยมีโอกาสได้ไปแฮงเอาท์ไปถ่ายรูปด้วยกันหรืออะไรเลยจำได้ว่าคือไปถ่ายครั้งแรกก็คือรูปฟิตติ้งครับผมใช่แต่รูปฟิตติ้งทุกอย่างมันเร็วมากไงเราก็เลยไม่ได้มีอยู่ในมือถืออะไรเงี้ยแต่ว่าวันที่เราไปถ่ายผลเรื่องปลาบนฟ้าเนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมมันเป็นครั้งแรกในชีวิตผมไงผมได้เล่นซีรีส์ใช่ผมไปถ่ายจาก playback ถ่ายทั้งรูปถ่ายทั้งวิดีโอก็เลยไปนั่งหาดูเลยว่ารูปแรกในเครื่องก็คือออกมาเป็นรูปนี้ว้าวใช่ครับใช่ซึ่งแฟนๆทุกคนน่าจะเคยเห็นรวมถึงคุณด้วยคุณน่าจะจำได้ใช่เป็นซีนที่เพิ่มขึ้นมาอีกทีนึงเป็นซีนโพไวซีนโพไวส์อันนี้ครับใช่ยังจำความรู้สึกแรกๆที่แบบเราเจอกันทั้งที่เราไม่รู้จักกันต้องมาเล่นซีรีส์แบบใช้ได้เลยนะด้วยกันเข้าใจใช่โอ้ผมว่ามันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า
การเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่สำหรับผมมากเพราะว่าอย่างภูวินอาจจะเคยผ่านประสบการณ์การแสดงมาบ้างการ acting มาบ้างนะแต่ผมอะไม่เคยเลยใช่คือต้องยอมรับว่าไอ้วันที่ไปถ่ายไพลอตอะโอ้ตื่นเต้นมากๆเพราะว่ามันคือการที่เราเจอกล้องครั้งแรกแบบจริงจังทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความแบบเกรงไปหมดใช่จำได้ว่าซีนเนี้ยก็เป็นหนึ่งในซีนที่เกิดขึ้นหลังจาก4 ทุ่มหลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้วเขาขอเพิ่มใช่ก็เป็นเรื่องราวดีๆเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วกันครับซึ่งเหมาะมากการเป็นรูปแรกในวันนี้เพราะว่าปอนเขียนแคปชั่นว่าจุดเริ่มต้นใช่ครับใช่เพราะฉะนั้นเราไปดูอีกจุดเริ่มต้นครับผมภูวินครับได้ครับรูปแรกที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของภูวินมันเป็นรูปเหรอฮะหรือมันเป็นอะไรไม่ใช่รูปด้วยซ้ำครับผมเป็นคลิปวิดีโอครับซึ่งอันนี้ผมว่าแฟนๆอาจจะเคยได้เห็นกันบ้างก็คือเป็นอันนี้ครับผมนี่เป็นคลิปวิดีโอที่ผมจำได้เคยเห็นอยู่ถ่ายโดยพี่จันเฮใช่ซึ่งเรามาย้อนดูคลิปวิดีโอนี้พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับให้คุณสองคนดูครับได้ครับให้คุณดูโอ้โหคือทำตัวไม่ถูกจำได้ว่าเป็นแบบครั้งแรกที่แบบเหมือนถ่ายด้วยกันทำงานด้วยกันที่มันไม่ใช่แบบในซีรีส์แล้วมันแบบมันไม่รู้จะทำอะไรมันตัวไม่ถูกในชีวิตจริงผมเห็นคน2 คนที่ดูประดักประเดิกอ่ะครับครับผมภูวินคำนั้นเลยครับเขียนแคปชั่นว่าปอนภูวินเวอร์ชัน1ครับV1 ครับผมรูปคลิปวิดีโอนี้มีความหมายกับภูวินยังไงบ้างเมื่อกี้ปอนเขาเป็นคนบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบซื้อโทรศัพท์ที่กิ๊กเยอะที่สุดเพราะเขาไม่ชอบลบรูปเลยใช่ไหมครับผมคือขั้วตรงข้ามผมเป็นคนที่ลบรูปตลอดเวลาผมเป็นคนที่ด้วยความเซฟเนื้อที่ในโทรศัพท์จะเป็นคนที่ถ้ารูปไหนเรารู้สึกว่ามันเป็นรูปแบบเปลืองหรือเกินหรือมันเป็นที่แบบไม่ได้เป็นโมเมนต์สำคัญอะไรถ่ายซ้ำๆในช็อตเดียวใช่ถ่ายซ้ำๆหรือว่าแบบรูปแบบถ่ายลง IG อย่างเงี้ยถ่ายมา100 รูปผมก็จะลบให้มันเหลือแบบ 5-6 รูปครับผมซึ่งผมก็เลยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีรูปในโทรศัพท์ครับผมซึ่งตอนถ่ายคลิปเนี้ยมันน่าจะประมาณเกือบกลางเรื่องของการถ่ายทำปลาบนฟ้าแล้วครับผมซึ่งผมก็เลยเพิ่งไฟล์เอาว่าผมไม่มีรูปเลยหมายถึงว่าแบบผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีรูปในโทรศัพท์เลยคือแบบรูปตั้งแต่ผมมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็คือแบบปีแบบ2016 2017อย่างเงี้ยจนถึงประมาณแบบช่วงนี้คือปี2020ผมมีอยู่แค่ประมาณแบบ 500-600 รูปเองคือน้อยมากๆสำหรับระยะเวลาแบบ 4-5 ปีครับผมแล้วผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยถ่ายรูปด้วยไม่ค่อยถ่ายรูปไม่ค่อยถ่ายวิดีโอคนนี้ยิ่งรู้เลยว่าใช่เป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปคือการที่ผมยอมถ่ายรูปเยอะขนาดนี้ในทุกวันนี้เนี่ยคือแบบเปลี่ยนมาเยอะมากๆแล้วใช่ครับต่างจากผมนี่500 รูปผมมี 80,000 รูปเดี๋ยวนะ500กับ 80,000 เลยไม่เคยลบเลยใช่ครับใช่ซึ่งพอไปเจอคลิปนี้เราก็รู้สึกว่าเราเดินทางกันมาไกลแบบไกลมากเพราะว่าตอนนั้นมันยังมีความทำตัวกันไม่ถูกครับไม่รู้ต้องทำอะไรยังไงเพราะว่าณตอนนั้นถ้าพูดตรงๆเป็นเพื่อนกันก็ยังไม่เชิงใช่ครับใช่เป็นพาร์ทเนอร์ก็ยังไม่ใช่ถ้าพูดให้แบบเห็นภาพง่ายๆก็คือเหมือนเพื่อนร่วมงานในออฟฟิศที่เราไม่ได้สนิทด้วยใช่ครับใช่แต่อยู่ทีมเดียวกันใช่ฟิลนั้นดังนั้นนอกจากแบบการแบบส่งงานให้กันการทำงานด้วยกันมันก็จะแบบถ้าจับ2 คนนี้มาอยู่ในห้องมันก็ไม่รู้จะคุยอะไรกันจริงซึ่งการเดินทางมันเลยมีความหมายมากมันเปลี่ยนไปเยอะมากจำได้ว่าคุณได้สัมภาษณ์ว่ามันมีจุดที่ทำให้สนิทกันมากขึ้นคือลองพักงานแล้วออกไปใช้ชีวิตแบบเพื่อนกันจริงๆเดินทางนู่นนี่กันจริงๆใช่ครับใช่ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันทำให้เราได้เห็นนะว่าแบบโหมากันโคตรไกลเลยมากันโคตรไกลใช่ในคลิปที่แบบเก้ๆกังๆแบบไม่รู้จะต้องทำยังไงคุยอะไรทำยังไงก็มาถึงวันนี้ได้ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันงั้นถามได้ไหมว่าในไอคนที่ชอบลบตลอดเวลาเลยฮะวิดีโอยิ่งกินพื้นที่มากกว่ารูปเพราะฉะนั้นทำไมคลิปวิดีโอนี้มันถึงยังถูกเก็บไว้ต้องมีความหมายอะไรไหมเพราะว่าผมเป็นคนไม่ลบวิดีโอครับผมเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปแต่ผมชอบถ่ายวิดีโอแล้วในโทรศัพท์ผมเนี่ยจริงๆแล้วจะมีแต่วิดีโอครับแต่น้อยครั้งมากที่จะมีตัวผมอยู่ในวิดีโอเพราะผมจะเป็นคนบันทึกดังนั้นหลายๆครั้งอะไรที่มันเป็น core memory ในโทรศัพท์ผมเนี่ย
มันคือวิดีโอของเพื่อนของคนอื่นของคนใกล้ตัวเรา ครับ แต่มันมักไม่ค่อยมีเราอยู่ในนั้น ใช่เป็นฟีลแบบเราชอบถ่ายแบบเก็บ snap เนาะ ใช่ครับผม ใช่อย่างแบบเวลาอยู่กับครอบครัว เวลาอยู่ในกลุ่มเพื่อน หรือเวลาอยู่กับคนใกล้ตัว ผมมักจะมีวิดีโอเพียบเลยครับ แต่ว่าพอกลับไปเปิดดูบางครั้งก็แอบรู้สึกเศร้านิดนึงเพราะว่า ไม่เห็นหน้าตัวเอง มันไม่มีตัวเองอยู่ในนั้น เข้าใจ เพราะฉะนั้นเราเริ่มเก็บใหม่ตั้งแต่วันนี้อีหน้าตัวเองเยอะ ครับผม จริงๆผมคล้ายๆกันนะคือเด็กๆก่อนที่ผมจะเข้าวงการบันเทิงอ่ะผมเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปตัวเองเหมือนกันไม่ชอบถ่ายหน้าตัวเองเราจะถ่ายรูปแต่กับแบบเวลาเพื่อนเล่นกันอะไรแบบเนี้ยที่เริ่มมาถ่ายหน้าตัวเองที่มีอยู่ในกล้องด้วยก็คือเข้าวงการบันเทิงเนี่ยแหละใช่ครับใช่ผมชอบคำที่คุณพูดเมื่อกี้นะบอกว่าไม่ค่อยมีเราแต่ในรูปนี้มีเรานะวิดีโออันเนี้ย ครับผมก็เป็นหนึ่งในจุดเริ่ม อัน ต้น น้อยแล้วก็จุดเริ่มต้นด้วยที่มีเราครับผม ซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆและผมอยากจะชวนเดินทางต่อไปเลยฮะ ครับ ในรูปที่2ที่คุณส่งมาเพราะว่า ได้ โอเค เลยฮะ แฟนคลับคุณจะเห็นผมเชื่อว่าแฟนคลับของปอนคุณจะเห็นชีวิตของคุณ2คนผ่านซีรีส์ ครับ ผ่านโซเชียลมีเดีย ครับ ผ่านการเติบโตมาแล้วฮะจนถึงปีนี้ครับปี 2025 ซึ่ง ครับ ผมเชื่อว่าเป็นปีโคตรมหัศจรรย์ของคุณ โอ้ย ครับ มันมีทั้งผลงาน ขอบคุณครับ ซีรีส์มันมีทั้งแฟนคอนมันมีแบบการเดินทางไปต่างประเทศใด ครับ ๆทำให้แบบโลกรู้จักคุณ2คนมากยิ่งขึ้นเนาะ ครับผม รูปต่อไปที่พี่โจให้โจทย์ไปฮะคือรูปที่บันทึกโมเมนต์ที่มีความหมายที่สุดในปีนี้ ครับผม 2025 ใช่ครับ ปอนส่งรูปอะไร ถ้า มา เป็นรูปของผมเป็นรูปนี่เป็นแฟนคอนพวกเราเนี่ยแหละ3 วัน ครับ นี่ครับ 3 วันและเขียน 3 แค วั ป น ชั่นว่า การเติบโตแล้วกัน แล้วมันเป็น 3 วันที่คอนเสิร์ตครั้งเนี้ย ครับ ขึ้นเทรนด์อันดับ1ของโลก ครับ ครับ ผม 3 วันติดต่อกัน ครับ พระเจ้า ใช่ ผมก็ช็อกเหมือนกันครับ กัน คือต้องพูดงี้ก่อนว่าเมื่อกี้นี้เราเห็นถึงจุดเริ่มต้นนะจนเดินทางมาถึงแบบสิ่งที่เป็นเรื่องน่าประทับใจที่สุดในปีนี้ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอย่างพวกเรา2 คนผมรู้สึกว่าเราเดินทางมาไกลมาก ครับ ๆทั้งในเรื่องแบบว่าความสนิทความสัมพันธ์แล้วก็การทำงาน คือมันเป็นการเดินทางที่ค่อยๆแบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆมันอาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหแบบดีอะไรมากในวันนั้นอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมรู้สึกว่าวันเนี้ยมันก็ดีที่สุดแล้วในตอนนี้ ซึ่งผมก็เชื่อว่าในอนาคตมันก็อาจจะดีได้มากกว่านี้เหมือนกันนะครับใช่แต่ว่าถ้าพูดถึงรูปนี้มันเป็นรูปที่มันฟูลฟิลเพราะว่าพวกเรา2 คนเพิ่งเคยมีโอกาสได้มีแฟนคอนครั้งแรก ใช่เราเคยได้มีแฟนเดย์แหละเราเคยได้ไปคอนเสิร์ตร่วมกับคนอื่นๆแหละแต่ว่าเราไม่เคยมีแบบเป็นโมเมนต์ของพวกเราเองพวกผม2 คนคือก่อนหน้านี้ทำงานกันหนักมาก แล้วไม่รู้ว่าตอนเนี้ยแฟนคลับของพวกเราหรือคนที่รักพวกเรามีขนาดไหนหรือมีเยอะขนาดไหนครับใช่จนมาเนี่ยแฟนคอนเนี่ยแหละใช่ยังกังวลอยู่เลยว่าบัตรจะขายหมดหรือเปล่าวะตอนแรกสุดนะพอเขาประกาศเป็น2 วันครับสำหรับผม นี่คือโมเมนต์ที่สวยงามที่สุดของปอนในปี ครับผมในปี 2025 ครับ เช่นเดียวกันนะครับผมว่ามันต่อเนื่องเลย ครับ เพราะรูปของภูวินของปอนเนี่ยจะเป็นรูปบนสเตจบนเวที ครับ ความภูมิใจภูวินส่งรูปอะไรมาให้เราครับ ของผมเป็นรูปแฟนคอนเหมือนกันครับ แต่เป็นรูปหลังเวที อ๋อ หลังที่จบของวันที่ อ๋อ เข้าใจ วันนี้ ได้ ของวันที่3เลย 3อันนี้คือของวันที่3ครับผม แล้วก็ตั้งชื่อรูปไว้ว่าทุกอย่างกำลังจะเริ่มขึ้น ทำไมถึงเขียนว่าทุกอย่างกำลังจะเริ่มขึ้น มันเป็นคำพูดที่ผมพูดกับปอนในวันที่จบวันที่3ครับ หลังจากรูปนี้เสร็จ หลังจากทุกอย่างค่อยๆคลี่คลาย ค่อยๆเหมือน แบบความเครียดความกดดัน ความเครียดความกด ใช่ ดันไฮจากบนเวทีมันกำลังลง แล้วผมก็ ครับ บอกก่อนว่าฟึงรู้ใช่ไหมว่า ทุกอย่างของเราเนี่ยมันเพิ่งเริ่ม จำได้ เพราะว่า ถึงแม้ว่ามันทำงานกันมา5 ปีแล้ว แต่พวกผมรู้สึกว่า ตอนนี้เนี่ยแหละ มันเป็นโมเมนต์ที่อะไรหลาย ๆ อย่าง น่าจะกำลังเริ่ม ใช่ ครับผม ครับ เพราะว่าหลังจากแฟนคอนก็คือช่วงที่ออนอยู่ตอนนี้ก็คือจะมีทั้งตัวซีรีส์ของพวกเรา2 คน ครับผม ที่ออนอยู่ชื่อมีสติและคุณที ครับ แล้วก็ตัวผมกับตัวปอนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน ก็คือว่าความฝันของทั้งคู่จริง ๆ แล้วคืออยากเป็นศิลปิน ครับ ใช่ ถึงแม้ว่าจะได้มาทำงานแสดงก่อน ใช่ แต่ว่าความฝันแรกสุดเลยของปอนในการมาทำตรงนี้ก็คือการเป็นไอดอล ใช่ครับ การเป็นนักเต้นการเป็นไอดอล ครับ การทำวง ครับ ส่วนของผมจริง ๆ แล้วก็ไม่ใช่การแสดงด้วย แต่ว่าการเป็นนักร้อง ครับ แล้วผมคิดว่าตัวผมกับตัวปอนน่าจะ
เหมือนกันอย่างหนึ่งคือมีหลายโมเมนต์ที่เวลาเราได้ดูคอนเสิร์ตของคนอื่นแล้วเราก็รู้สึกกับตัวเอง กับตัวเอง แต่อาจจะไม่ได้พูดออกมาว่ามันก็คงจะดีนะถ้าวันหนึ่งเราได้ไปยืนอยู่บนสเตจแบบนั้นบ้าง ใช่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  แล้วในวันที่มันมาถึงผมก็กลับรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ใช่ แล้วทุกอย่างมันน่าจะเพิ่งกำลังเริ่มขึ้น ครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำงานกันมา5 ปีแล้ว เราแชร์ความรู้สึกนี้ให้กันกับกันในกันไหมในวันนั้น โอ้ยแชร์ครับแชร์ แชร์ แต่เรายังไม่เคยพูดนะ ไม่เคยพูดมันคือเอา มันเหมื งี้ อนมันรู้กันอะแต่ว่ามันไม่เคยพูดนะ เพราะอย่างคำพูดเมื่อกี้เรื่องแบบความรู้สึกเวลาดูคนอื่นก็ไม่เคยพูดกันไม่เคยคุยกัน ใช่ใช่ใช่เอาตรงๆป่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนพวกเรา2 คนมานั่งสัมภาษณ์แบบเนี้ยเราจะมีแต่หัวข้อเดิมๆที่ต้องพูด ใช่ ขอบคุณกัน แล้วมันจะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นแบบก่อนที่จะพูดวันนี้ ครับ เพราะว่า ใช่ พอเราผ่านเรื่องราวกันมาเยอะความสนิทมันมากขึ้นอ่ะมันมีไงแต่พวกเราจะไม่ใช่สายแบบเขาเรียกว่าพูดกันบ่อย มานั่งอวด มันเป็นปีละครั้งที่เราจะคุยกันเอง แต่เราจะไม่เคยพูดให้ใครฟังมันก็เลย ใช่ ไม่มีใครรู้ใช่ครับผมใช่ ครั ก็ บ คุยกันครับผมคือก็ขอบคุณกัน คืออย่างพวกเรา2 คนเป็นคนที่ร้องไห้ยากมาก ครับ ครับ แบบนี่ยิ่งภูวินนี่ผมสำหรับผมนะเป็นคนเข้มแข็งมากแบบน้ำตานี่เห็นยากอ่ะ แต่ว่าคือผมรู้แหละว่าแฟนคอนวันที่3คือผมร้องไห้ทุกวัน ใช่ผมร้องไห้ทุกวันใช่แล้วคือแบบผมก็รู้แหละว่าวันสุดท้ายอ่ะอันเนี้ยเขาพยายามฮึบไว้เพื่อแบบให้มีคนหนึ่งที่อาจจะปล่อยออกมาแต่คนหนึ่งต้องเข้มแข็งไว้ พอลงมามันเป็นเหมือนการที่เราได้ปลดปล่อย ซึ่งผมเข้าใจถึงความรู้สึกนี้มากๆใช่ครับมันแทนคำขอบคุณได้แบบทุกๆอย่างเลยเพราะว่าการเดินทางและความเหนื่อยที่เราทำงานด้วยกันมาทั้งหมดอ่ะมันเหมือนแบบวันนี้มันเพิ่งจะเริ่มต้นจริงๆอ่ะใช่ ก็ยังถามต่อว่าตอนที่ภูวินพูดว่ามึงรู้ไหมว่ามันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะในใจรู้สึกยังไง ตื่นเต้นผมรู้สึกท้าทาย เพราะว่าคือต้องพูดนี้ก่อนอย่างที่ปูวินบอกไปว่าเราทำงานด้วยกันมานานใช่ไหมมันจะเป็นฟีลว่ามันเป็นเหมือนการเก็บประสบการณ์แล้วกันในมุมมองของผมเพราะว่า ใช่ เราสอง ใช่ คนต่างลองผิดลองถูกมาเยอะเรายังเด็กกันมากในวันนั้นคือผมอายุ19ไอ้รูปแรกเมื่อกี้19กำลังจะ20มันเป็นช่วงถ่ายมกราผมจำได้ ผม16กำลังจะ17 ใช่ มันเป็นแบบอะไรที่ใหม่มากผมไม่รู้เลยไม่รู้ได้ว่าต้องทำยังไงต้องพัฒนาตัวเองยังไง จนมาถึงวันนี้ที่ถึงแม้มันอาจจะช้าหน่อยแต่มันเป็นการเริ่มต้นและการเดินทางที่ผมรู้สึกว่ามันพร้อมมากๆในช่วงนี้ของพวกเราครับ ตอนภูวินก่อนเข้ารายการพี่พูดคำหนึ่งจำได้ไหมว่ามันอาจจะมีบางเหตุผลที่แบบว่าทำให้เราไม่ได้เจอกันรอบแรกแล้วมาสัมภาษณ์ในวันนี้อ่ะ ครับ พี่ว่านี่คือเหตุผลเว้ยเพราะว่าเราเจอกันวันนั้นอ่ะรูปนี้ยังไม่เกิดขึ้น ใช่คือ ใช่ถ้าเจอวันนั้นเราจะไม่มีรูปนี้ ใช่ครับใช่ แต่ก็ดีนะที่มันมีรูปนี้ออกมา ใช่ เพราะว่ารู้สึกจริงๆว่านี่คือไฮไลท์ของปี 2025 ของเรา2 คนจริง ใช่ครับ แล้วผมเชื่อว่าแฟนคลับคุณที่ดูตั้งแต่นาทีแรกตัวเนี้ยนั่งเช็ดน้ำตาไปแล้วเชื่อไหม ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน มั่นใจเหมือนกันว่าเช็ดน้ำตาไปแล้ว ครับ ดีจังเลย มันเป็นเรื่องที่แฟนคลับไม่เคยรู้ผมก็พูดตรงๆผมก็เห็นแหละเวลาแฟนคลับเขาแซวพวกเราว่าแบบ ครับ ทำไมคู่เราถึงแบบหายไปไหนว่าเงียบจังเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าพวกเราแบบเหมือนพวกเราปลดปล่อยในการใช้ชีวิต ๆ แต่ในวันที่มันสนิทกันมากขึ้นมากๆแล้วมันก็มวลมันก็เปลี่ยนนะแล้วมันก็ไม่รู้ว่า จะอธิบายยังไงแต่ผมคิดว่าคนดูน่าจะรู้สึกได้ เมื่อไปดูสัมภาษณ์เก่าๆแล้วมาเทียบกับสัมภาษณ์ใหม่ ในวันนั้น เมื่อกี้คุณเกริ่นถึงมิสติหน่อยแล้วคุณทีมานิดนึงแล้วนะครับ ครับผม ก็แน่นอนว่าเนี่ยวันนี้เรามาคุยในเรื่องนี้ด้วย ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นไวรัลเหลือเกินกับหลาย ๆ ประโยค ครับ ใน ครับผม เรื่องนี้ฮะรีแคปหน่อยตอนนี้น่าจะเป็นEP ที่ออนของ Dear Myself ฮะกำลังเข้มข้นแล้วก็กำลัง ครับ ทอด ผม ยาวไปหน่อย ครับ การร่วมงานในครั้งนี้มันฟูลฟิลหรือทำให้คุณเติบโตในความสัมพันธ์หรือการทำงานยังไงบ้างกับเรื่องนี้ ม จริง ๆ แล้วเราสองคนไม่ได้ทำงานด้วยกันที่เป็นในเวถ่ายซีรีส์ปีกว่า เพราะว่าจำได้ว่าตอนนั้นจบ VR คือเรารักกัน ตอนนั้นกับตอนเนี้ยก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนี้เหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นจริงๆแล้วก็เริ่มสนิทแล้ว เริ่ม นะ สนิทแล้วมันเป็นเหมือนช่วง Deep Talk ขั้นที่เราเดินคุยกันเดี๋ยวน่าจะมีในนี้มั้งผมไม่แน่ใจว่าผมได้เอารูปนั้นมาหรือเปล่าแต่ตอนแรกผมก็มีรูปหลายรูปแหละแต่ว่าคือมันเป็นช่วงที่เราเคย Deep Talk กันแต่ว่าคุยเดินรอบสวนจำได้ปะ รอบสวน 2 ชั่วโมง สวนไหน เดินรอบสวนตรงที่ถ่ายทำมันเป็นช่วงที่แบบเรารอเปลี่ยนเซตเปลี่ยนซีนที่แบบไม่มีเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นมันก็เป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งพอ1 ปีต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโตภูวินไปเล่นเทส ผมก็ไปถ่ายซีรีส์เรื่อง Leap Day มันเป็นเหมือนการแยกกันแบบทำงานที่ไม่ได้เล่นคู่กัน จนกลับมาเจอครั้งเนี้ยยอมรับว่าเรารู้แหละว่าเราสนิทกันขึ้นแล้วผมคิดในใจว่า พอคนเรามาสนิทกันขึ้นจะหลุดขำปะวะ เพราะว่าปกติถ่ายซีรีส์ถ้าเกิดแบบก็แค่ทำงานมันก็จะเป็นฟีลแบบ มาทำงาน เหมือนเราต่างคนต่างยังไม่ได้รู้จักนิสัยกันดีขนาดนั้นแล้วเวลาเราเล่นมันก็ยังไม่มีความแบบ
อารมณ์จ๊อกในนั้นนะครับ ใช่แต่พอวันนี้เราเหมือนเราเล่นซีรีส์แล้วเรารู้จากนิสัยกันดีขึ้นอ่ะก็กังวลว่าโอ้แล้วซีรีส์มันตลกอ่ะเราจะหลุดปะวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในช่วงการถ่ายทำผมแฮปปี้มากๆสำหรับเรื่องนี้ครั แล้ บ วภูวินล่ะ ผมรู้สึกดีใจมากที่เราได้เบรกกันไปประมาณปีกว่าแล้วในการเบรกไปปีกว่าเนี่ยต่างคนต่างได้ไปเพิ่มสกิลการแสดงและเพิ่มสกิลอีกหลายๆอย่าง ใช่ แล้วพอมันมาเจอกันอีกรอบเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าการทำงานด้วยกันมันสมูทขึ้นเยอะ ใช่ครับใช่ ด้วยแรงที่มันไม่ได้เจอกันนานมันเลยอยากทำ ครับ และต่างฝ่ายต่างเก่งขึ้นในสายตัวเอง ครับ แล้วมันทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น ใช่ วันนี้ผมได้ฟังอะไรจากพวกคุณเยอะมากๆเลยอะ ครับไม่เคยพูดที่ไหนเลย ใช่ก็นั่นแหละครับ ชอบมากๆครับ ครับผม ผมไม่ต้องสปอยอะไรกับซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่ามันขึ้นเทรนด์ทุกครั้งที่มันออนแอร์ ครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามจนกว่ามันจะจบผมเชื่อว่าจะเป็นซีรีส์ที่คุณรักอ่ะ ครับผม เพราะว่าแม้แต่ศิลปินดาราคนอื่นก็เอาพวกไวรัลของพวกคุณไปเล่นกัน กันหนำซัมเมอร์เซลมากๆ น่าจะชอบกันน่าจะชอบกัน ต้องขอบคุณมากๆ เพราะฉะนั้นในชีวิตเราไม่ได้เจอเรื่องแฮปปี้ทุกวัน ครับ ผมอยาก ผม รู้ว่าเวลาคุณสองคนเนี่ยแน่นอนมันเจอกันทุกวันเนอะคุณต้องเห็นความไม่สบายใจของกันและกันที่มันเกิดขึ้นระหว่างทาง ใช่ใช่ คุณสองคนเวลามีเรื่องไม่โอเค ไม่สบายใจเราแชร์ยังไงอ่ะเราเป็นแบบแน่นอนแบบเราเป็นผู้ชายเหมือนกันแบบเฮ้ยอะไรไหมหรือแบบเราช่วยเหลือกันทางด้านจิตใจยังไงบ้าง ถ้าเป็นผมจะตบไหล่แน่แล้วบอกว่าเอ้ยเป็นไรป่ะ ใช่ เป็นไรป่ะ ใช่ จะมาแบบคือเรารู้คือเราจะรู้ต่างคนต่างรู้ว่าถ้าเกิดอันนี้คนไม่สบายใจแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าแต่ผมจะพยายามไม่ไปแบบไปฟอร์สหรือแบบไปบังคับว่าเป็นไรวะรีบบอกมาดิเพราะว่าเขาอาจจะมีเรื่องแย่ๆอยู่เราไม่อยากไปทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดหรือ คื กดดัน เรารู้แหละเราเห็นแล้วก็รู้ใช่ไหม ใช่ครับแต่ว่าถ้าวันไหนผมรู้สึกเหนื่อยจากเรื่องอื่นมา แล้วจะมาต้องมาทำงานด้วยกัน ผมจะจัดการความรู้สึกตัวเองให้ได้ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเอามากระทบกับตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกันใช่ครับ แล้วในมุมของภูวินล่ะเวลาปอนเจอแบดเดย์มาเราทำยังไงฮะ ซะส่วนใหญ่แล้วผมรอเขาเล่าเองฮะ ใช่ ผมจะไม่ค่อยเหมือนที่ปอนพูดไม่ค่อยไป ไปจี้มา ไปจี้หรือไปก้าวก่ายเท่าไหร่เพราะเรารู้สึกว่า ไม่ใช่แค่ตัวปอนเองแต่ว่าทุกๆคน ใช่ครับ เมื่อเขาอยากเล่าเขาก็จะเล่าเอง ใช่ หรือบางเรื่องเขาก็ไม่ได้อยากจะเล่าให้ใครฟังเลย ก็เป็นสิทธิ์ของคนคนนั้น แต่ว่ามันก็จะมีคำหนึ่งที่เรารู้กัน ก็คือว่าถ้าวันไหนใครเจออะไรมาหรือใครไม่ไหวหรือใครเหนื่อย ก็จะบอกอีกคนว่า ฝากด้วยนะ วันนี้ฟังด้วยนะ เป็นคำที่ทรงพลังมาก ใช่คือแบบถ้าวันไหนมีใครพูดคำนี้ขึ้นมาก็จะรู้แล้วว่า โอเค เดี๋ยว ฝากด้วยนะ เพราะว่าบางทีการทำงานอย่างเงี้ยเราเป็นพูดตรงๆเราคือบุคคลสาธารณะ ครับ แต่ยังไงเราก็คือมนุษย์ เข้าใจครับ พวกเราก็คือคนที่แบบโตมาเหมือนกับทุกคนบนโลกนี้อะเราต้องมีวันที่เป็น good day bad day อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดวันแล้วเจอ bad day มาแต่เราต้องเป็นคนที่ต้องเป็นคน entertain คนในสาธารณะเงี้ยเป็นเรื่องที่ยากมาก เราก็จะคุยกันว่าเอ้ยมึงฝากด้วยนะฝากด้วย แล้วคำว่าฝากไว้นะเกิดขึ้นบ่อยไหม อุ๊บมันก็ไม่ได้บ่อยมากนะแต่ว่าเราจะ ไม่ได้บ่อยแต่ก็มีเรื่อย มันจะจำได้เลยว่ามันจะเป็นโมเมนต์ไหนแบบเอ้ยฝากด้วยนะเหนื่อยอะอะไรเงี้ยะไร ๆ ลอง เงี้ย ลองสังเกตดูแล้วกันเผื่อใครดู ถ้าไปตามงานแล้ววันไหนใครพูดน้อยๆอย่างเงี้ยแบบน้อยผิดปกติอะวันนั้นแหละคือวันที่ฝากด้วยนะ ใช่ครับใช่เฮ้ยฝากด้วยนะ แต่นั่นคือความหมายของการที่มีพาร์ทเนอร์ที่ดีนะ ใช่ ครับผม เพราะว่าถ้าสมมติเราพูดคำว่าฝากด้วยนะแสดงว่าเราไว้ใจว่าไอ้ฝากอันนี้ได้ ครับ ครับ ใช่ ใช่ก็แล้วผมว่าเป็นความโชคดีของการทำงานที่ทำงาน2คนด้วย เพราะว่าบางครั้งถ้าเราทำงานคนเดียวอ่ะมันไม่มีใครให้ฝากอ่ะ วันไหนเหนื่อยก็ ต้อง ก็ สู้ แค่ เอง ก็ต้องสู้อ่ะแต่ว่า ใช่ครับใช่ พอมันมีเพื่อนขึ้นไปทำงานด้วยปุ๊บมันยังมีอีกแรงหนึ่งที่ช่วยซัพพอร์ตเราได้ว่าแบบ ใช่ครับ โอเค วันนี้เราไม่ไหวฝากด้วยนะ หรือวันนี้ ใช่ เพื่อนเราไม่ไหวก็โอเค เพื่อนฝาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ได้อ่า ครับใช่ มาถึงรูปต่อไปเป็นรูปที่พี่โจเฝ้ารอมากครับ ครับ เลยเหรอครับ ใช่ครับ เพราะว่ารูปต่อไปเนี่ยเป็นรูปเดี่ยวของอีกฝ่ายที่เราถ่ายไว้ อ๋อ แล้วเราชอบรูปนี้ที่สุด อ่า ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคุณสองคนจำรูปของกันและกันที่ถูกถ่ายรูปนี้ได้หรือไม่ ครับผม รูปที่ปอนถ่ายภูวิน และรูปที่ปอนเป็นรูปที่ปอนชอบที่สุดคือรูปอะไรครับ นี่เป็นรูปวันเกิดครับเป็นวันเกิดเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยหนึ่งในรูปที่แฟนคลับจะชอบรอคอยกัน อ๋ออันนี้คือรูปที่ไม่ได้ลงป่ะ รูปที่มันจะเป็นจริงมันคือวิดีโอแต่ผมแคปมา เออ เป็นรูปที่ภูวินมาแฮปปี้เบิร์ธเดย์ผมหน้าบ้าน ครับ เป็นหนึ่งในรูปที่ผมไม่เคยปล่อยไปที่ไหน ใช่คือผมแค่รู้สึกว่ามันอะไรที่เราอยากลงคือเราอยากลงจากความตั้งใจจากความรู้สึกของผมเอง ผมไม่ได้อยากลงเพราะว่า ด้วยเจตนาแฝงหรือว่าเหตุผลอื่น ต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยว่า
ผม2คนอ่ะพอเราสนิทกันอ่ะเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้สิ่งที่ออกไปทั้งหมดอ่ะมันเป็นธรรมชาติผมไม่ได้อยากทำเพราะว่าผมฝืนที่จะต้องทำเพื่อที่จะเอา engagement อันนี้ผมพูดตรงๆนะคือเราแค่รู้สึกว่าอยากทำเพราะว่าให้อีกฝ่ายสบายใจเรา2คนสบายใจและมีความสุขและคนที่ได้รับอ่ะมีความสุขเหมือนกันใช่ครับอันนี้เป็นรูปที่ Happy Birthday ผมหน้าบ้าน ภูวินกำลัง ใช่ถือเค้ก รูปอะไรครับ เป็นรูปหมีครับ รูปหมี ครับผม ใช่คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันเป็นวันเกิดผมแหละแล้วคือผมจะมีเพื่อนๆพวกพี่นัทที่เป็นโคโลกราฟอะไรพวก โอ้ นี้ วันนั้นโคตรเดือด ใช่ต้องบอกก่อนเลยว่าบ้านผมอ่ะอยู่ไกลมากนะครับ บางพลี ไกลจริง อันนี้อยู่เกือบแฟชั่นไอแลนด์ที่เป็นอยู่เกือบวัชรพลซึ่งมันไกลมากในการ ต้องข้ามฝั่งอะ ในการมา ใช่ครับผม แต่คือก็มีการแบบแอบโทรมาหาแบบพวกเพื่อนๆผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะมาบอกว่า ผมอยู่ไหนแต่ผมนั้นโชคดีอยู่กับพี่นัทพอดีแล้วผมก็รู้แล้วล่ะพี่นัทก็เป็นคนแบบเก็บความลับไม่ค่อยเป็นเขาก็จะมีความอึ้งเวลารับโทรศัพท์อะไรแบบนี้ใช่ครับใช่แต่ว่าผมอะจะกลับบ้านอยู่แล้ว ก็เป็นเวลาพอดีที่ภูวินมาถึงก่อนด้วยมาถึงก่อนผมกลับบ้านด้วยตอนนั้นนะผมจำได้ คือวันนั้นต้องเล่าให้หมดด้วยว่า ใช่ คืออยู่ๆเขากระทันหันขึ้นมา คือเหมือนตามแพลนเขาจะต้องแบบกลับบ้านแบบ4 ทุ่ม4 ทุ่มครึ่งเหมือนเขาบอกแม่เขาบอกเพื่อนๆเขาไปแล้วเขาจะกลับบ้าน4 ทุ่ม4 ทุ่มครึ่ง ครับ ตอนประมาณ3 ทุ่มครึ่งอยู่ๆเพื่อนเขาโทรมาหาผมเฮ้ยแผนเปลี่ยนว่ะปอนจะไปพัทยาตอนนั้นเลยแล้วผมก็แบบเฮ้ยแป๊บนึงมึงจะไปพัทยาไม่ได้พวกคุณเตรียมไว้หมดแล้ว หนีอยู่แล้ว ใช่ หนีอยู่ในมือแล้ว แบบมันอยู่ในมือผมแล้ว2คือผมเตรียมกับเพื่อนเขาไว้แล้วแล้วเพื่อนเขาก็แบบไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันให้แบบฉุดปอนไว้โดยที่แบบไม่โป๊ะ คือด้วยความที่ตอนนั้นตอนแรกผมจะกลับดึกเพราะผมจะไม่ไปแต่พวกเพื่อนๆสมัยโรงเรียนบอกว่าก็ไปสิไปนั่งริมทะเลแบบฟิลวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านก่อนแล้วให้เพื่อนมารับไปนี่พอดีโชคดีมาก ใช่ก็เลยโชคดีพอดี มากๆใช่แต่ว่าเป็นหนึ่งในรูปที่ผมรู้สึกว่าแฮปปี้มากๆเพราะสิ่งเนี้ยผมมั่นใจว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่รู้สึกว่าต้องทำเพราะว่าการที่เราต้องทำเพื่อตอบสนองความต้องการของใครมันคือรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่มันทำจากใจอะไรเงี้ยมาเลยเป็นหนึ่งในความรู้สึกว่าเอ้ยเราแฮปปี้นะอันนี้คือหน้าบ้านเลยปะ เป็นหน้าบ้านผมเลยครับแล้วก็ภูวินถือเค้กจุดเทียนไป ใช่ ครับโคตรไกลเลยผมยูเทิร์นผิด3 รอบด้วยพี่ ใช่ แล้วโมเมนต์ตอนเห็นเปิดประตูไปก็จะเจอรูปนี้หน้าเขาอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้ ใช่ครับแล้วมีหมาผมด้วยที่แฟนคลับชอบแซวกันเป็นหมาผมอะนั่งอยู่ข้างๆ ซึ่งพวกผมมันไม่ได้ลงว่าไปแฮป ใช่ คนที่ลงคือแม่คุณ คือแม่ แล้วแม่เขา มีกล้องวงจรปิด ลงผ่านกล้องวงจรปิดแม่เขาจับกล้องวงจรปิ คื ด อตอนนั้น แล้วลง แม่ไม่ได้ลงมา แต่ว่าแม่จะมีแบบกล้องวงจรปิดเวลาดูว่ามีใครมาหน้าบ้านเพราะตอนนั้นมันก็มา2-3 ทุ่มแล้วเขานอนเร็ว ครับผม เขาก็เลยคงจะดูแหละคงขี้เกียจลุกมาแล้วว่าใครมาหน้าบ้านมีเสียงกันวันนี้นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไหนๆดูแล้วก็โพสไปซะหน่อย ใช่ ใช่ครับใช่ แล้วทำไมรูปนี้ถึงมีความหมายที่สุดอะทำไมคุณถึงเลือกรูปนี้มา เพราะผมรู้สึกว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าคือมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าอย่างทุกๆปีวันเกิดเนี่ยมันก็จะเป็นตามธรรมเนียมไปตามระบบแหละอันนี้พูดตรงๆนะมันคือเหมือนแบบว่าอาจจะ คือเราก็แฮปอีกคนแหละ ใช่ แต่มันก็คือแฮปแบบที่ส่วนมากเพื่อนเขาแฮปกันอยู่แล้วอะหมายถึงว่าแบบการแบบแฮปลงสตอรี่แฮปลงไอจีแบบ ใช่ครับใช่ เพื่อนทุกคนเพื่อนทั่วไปทุกคนก็เราก็ทำแบบนี้กันอยู่แล้ว ใช่ครับใช่แต่นี่เป็นปีแรกไงคือผมก็เลยที่ผมไม่ปล่อยไปให้ใครเห็นเพราะผมรู้สึกว่าก็ความตั้งใจแรกของสิ่งเนี้ย มันคือมาแฮป มันมาแฮปแต่ก็เข้าใจแหละว่าแบบว่าทุกคนก็คงอยากเห็นแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาดีๆที่แบบ เข้าใจครับ ที่ผมอยากเก็บไว้เอง ใช่วันนี้ ะ ข ไร อบ ย่าง คุณ เงี้ย มากที่มาแชร์รูปนี้ ใช่ครับ แล้วเราจะได้ไม่เห็นที่มันชัดกว่ากล้องวงจรปิด ครับผม ใช่ ใช่เพราะว่า นี่ ทุกคน ใช่ จะเคยเห็นแต่กล้องวงจรปิด แต่ทุกคนจะชอบบอกว่ารูปที่ถ่ายจากมือถือปอนแหละเพราะกล้องวงจรปิดมันเป็นผมถือไงนี่ได้เห็นแล้วไง ได้เห็นแล้ว เอาจริงๆนะพี่ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะที่ผมเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ คุณเขียนแคปชั่นว่าอะไรนะ เป็นหยอกแฟนคลับ แต่ว่าผมก็เอ็นดูแฟนๆทุกคนแหละเพราะเข้าใจว่าทุกคนเขาก็อยากเห็นอะไรอย่างนี้ใช่ครับใช่ครับเอ็นดูทุกคน รูปนี้ว่าเฉียบแล้วว่าเด็ดแล้วฮะ ครับ รูปที่ภูวินชอบที่สุดที่เขาถ่ายปอน อยากรู้เลยอันนี้ ตอนแรก เดาไม่ออกเลยอันนี้ คุณบอกผมว่าทุกรูปที่คุณมี ผมจำได้แน่นอน ผมเชื่อว่ารูปต่อไปคุณน่าจะจำไม่ได้ โอเคเดี๋ยวรอดู โอ้โห คุณว่ามึงจำไม่ได้ อันดับแรกจำได้ไหม จำไม่ได้เลยจำไม่ได้เลยอ่ะ อ่ะทำไมเป็นรูปนี้ครับภูวินเล่าฮะ คือตอนที่ถ่ายรายการเนี้ย
คือผมก็พยายามนั่งไล่หารูปอยู่ครับผมว่าสำหรับแบบรูปของปอนผมมีอะไรบ้างเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมเป็นคนไม่ค่อยถ่ายรูป ครับ แล้วคือความโชคดีของสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้เนาะมันเมมรูปตามชื่อได้ ใช่ใช่ ใช่ผมก็เลยแบบเข้าไปในชื่อปอแล้วก็มันก็ หาดู ขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆไล่ดูค่อยๆไล่ดูค่อยๆไล่ดู แล้วก็มีรูปนี้ขึ้นมาแล้วเราก็แบบรูปนี้เนี่ยแหละเป็นรูปที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน รูปนี้แล้ววะ รูปนี้เหรอวะ เลยอะจำไม่ได้ มีใคร เลย เคยเห็นมาก่อน for sure ร้าน เป็นร้าน ปาร์ตี้ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ใช่ครับ แห่งหนึ่ง ใช่ครับ ครับผมซึ่งเป็นครั้งแรกด้วยมั้งที่เราได้ไป ไปปาร์ตี้ ไป ด้วย ปา กั ร์ตี้ด้วยกัน ใช่ครับใช่ ใช่ซึ่งเหมือนผมจำเหตุการณ์ exact ไม่ได้ครับผม ครับ แต่ผมจำได้เหมือนคร่าวๆว่าเขาเป็นคนชวนผมด้วยเขาเป็นคนชวนผมด้วยเขาไปกับเพื่อน แล้วคือทีนี้เนี่ยเราต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าคือแต่ก่อนทั้งสองคนเป็นสายปาร์ตี้ แต่ก่อนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว เดี๋ยวนี้เหนื่อยแล้ว เป็น past tense past tense เป็น past tense เหนื่อยแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าแต่ก่อนเป็นสายปาร์ตี้แต่ว่าไม่ค่อยเจอกัน ไม่ค่อยเจอกัน เท่าไหร่เพราะ ใช่ ว่าวันที่เขาว่างคือวันที่เราไม่ว่าง ครับ แล้ววันที่เราว่างก็คือวันที่เขาไม่ว่าง ใช่ แล้วก็ถึงไปก็ไปกับต่างคนก็ไปกับเพื่อนของตัวเอง ตัวเอง เขาก็ไปกับเพื่อนมปลายเขาเพื่อนมหาลัย ใช่ เขา เพื่อนมหาลัย ผมก็ไปกับเพื่อนมหาลัยผม และนี่เป็นครั้งแรกที่เหมือนแบบเขาชวนแล้วเราก็เลยแบบเขาชวนเราก็ไป ครับ ซึ่งตอนนั้นผมจำได้ว่า น่า ไปเสร็จ แดงมาก ปุ๊บเนี่ย นอกจากไปร้านแล้วเพื่อนผมก็ไปแล้วด้วย ไปแล้วด้วย ผมก็เลยคิดว่าเพื่อนน่าจะจำไม่ได้ด้วยว่ามีสิ่งนี้แล้วผม จำ ก็ ไม่ เห็น ได้ แล้วผมก็แบบเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเขาในมุมใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยเห็น เพราะว่าอย่างที่บอกก่อนหน้านี้มันมีความเป็นเพื่อนร่วมงานสูง ครับ ครับ แล้วมันก็เลยแบบเหมือนเป็นครั้งแรกเลยที่ ปลดล็อกกันเลย เหมือนปลดล็อกกันเลย ใช่ครับ ใช่แล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าแบบแค่ถ่ายไว้แล้วก็ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามีรูปนี้ในโทรศัพท์จนกระทั่งเปิดกลับมาดูแล้วก็แบบมันตลกดี แต่ชอบคำเมื่อกี้ว่าเป็นโมเมนต์ปลดล็อก ใช่ ครับผมเหมือนเป็นครั้งแรก ครับ ครั้งแรกที่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน ใช่ แต่จริงๆแล้วพูดตรงๆนะเวลาเห็นรูปแบบเนี้ยรู้สึกดีนะ เพราะว่ามันคือแบบมันได้เห็นว่าเฮ้ยเรามีรูปอื่นคือเราสนิทกันไงใช่คือบางทีเวลาเราทำงานด้วยกันเราจะไม่ค่อยเราถ่ายรูปคือมีแต่รูปงานอะ ผมรู้สึกว่ารูปแบบเนี้ยมันเป็นรูปที่แบบหาได้ยากแล้วผมโคตรแฮปปี้เวลาเห็นแบบเวลาเพื่อนถ่ายเลยเวลาคุณถ่ายจริงเห็นแล้วว่าเฮ้ยเราเคยมีโมเมนต์ได้ไปเที่ยวด้วยกันด้วยหว่าอะไรแบบเนี้ยเพราะปกติเราทำแต่งานกันไง จริงๆดูรูปผมยังงงอยู่เลยว่าคือ กูถ่ายตอนไหนวะใช่ไหม มึงนั่งอยู่เฉยๆหรือมึงหลับจริงเนี่ย เพราะฉะนั้นการบันทึกผ่านรูปภาพจะมีความหมาย ครับ ครับ ผ ผม ม นี่เพิ่งยังไม่จบเลยนะ ครับ เราจะไปรูปต่อไปไงครับปอนภูวิน รูป ครับ ต่อไปเนี่ยเป็นรูปที่ผมเชื่อว่าเป็นรูปที่แฟนคลับรอคอย รอคอย เพราะว่ามันเป็นรูปที่แทนถึงการเดินทาง 5 ปีของปอนภูวิน ครับผม ว่ารูปไหนที่มันในมุมของคุณ2คนเนี่ยมันจะเป็นรูปแทนการเดิน ครั ทา บ ง ผม การ ได้ ร่วม ครับ งาน 5 ปี ได้ครับ ปอนส่งรูปอะไรมา นี่รูปนี้ อ่า คือต้องบอกก่อนว่ารูปเนี้ยเป็นตอนแรกตอนที่ผม จบไม่นานปะ ตอนที่ผมถามทางผู้จัดการเรื่องรูปเนี่ยตอนแรกผมเลือกมา8รูปเพราะผมเขียนว่ารูปตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบันผมก็งงว่า มึงรูปมา8รูปเลยเหรอ 8 กูหารูปเดียวกูยังแบบคิด รูป ไม่ค่อยออกเลย ผมเอาแต่ผมเรียงมาเลยว่าจุดนี้เป็นจุดแบบเริ่มรู้จักกัน อันเนี้ยเป็นเริ่มแบบที่ไม่ค่อยสนิทกันเริ่มมาสนิทกันตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วที่มาเลือกรูปนี้ผมว่ามันเป็นไทม์ไลน์ช่วงที่ทำให้พวกเราเริ่มสนิทกันครั้งแรกจริง ๆ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ถ่ายซีรีส์เรื่องเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวบวกกับถ่ายรายการ Little Big World ครับ ที่เป็นรายการคู่ของเรา2คนที่พวกเรา ใช่ ได้ไปถ่ายรายการด้วยกันได้นอนด้วยกันเลยทำให้มีโอกาสได้คุยกันในเรื่องอื่นว่านิสัยยังไงมีอะไรไม่ชอบ ปกติเป็นคนยังไงแล้วทำอะไรอย่างนี้ไปโอเคไหมถ้าเกิดทำอะไรผิดไปก็ขอโทษด้วยนะจริงๆในก่อนหน้านี้มันเป็นเหมือนช่วงที่เราแบบได้เปลี่ยนตัวเอง เคลียร์ใจ เคลียร์ใจใช่ก็เลยเลือกเป็นช่วงนี้แหละเพราะเป็นช่วงเพื่อนนายพอดีก็เลยเป็นการเปลี่ยนแปลงครับผมครับ เขียนแคปชั่นว่า การเปลี่ยนแปลงครับ มันเป็นช่วงที่เคลียร์ใจและเกิดการเปลี่ยนแปลง ใช่ครับใช่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญนะในเรื่องการที่เราต้องเคลียร์ใจหรือว่ามีการแบบคุยกันดีฟทอล์กเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราไม่ใช่แค่เพื่อนกันเราคือต้องทำงานด้วยกันมีหลาย ๆ อย่างที่เราต้องแบบช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคมากมายคือแน่นอนว่าอยู่ด้วยกันมาตลอดเนี่ยทำงานมา5 ปีมันต้องเจอเรื่องแย่เรื่องเหนื่อยเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้ว การเคลียร์ใจการคุยดีฟทอล์กกันมันเป็นเหมือนการที่เราแบบได้แบบรีแคปตัวเองไปด้วยในตัว ว่าสิ่งเนี้ยมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าจะได้แก้ไขปรับปรุงอะไรแบบนี้ ครับ ก็คือนั่งหันเป็นรูปหันหลังอยู่ริมทะเล ใช่ผมว่ามันมูดดีผมชอบด้วย ช่วงพระอาทิตย์ตกถูกไหมฮะ ใช่ครับใช่ อย่างนั้นไปดูรูปของภูวินบ้าง
ได้ รูป ครับ ที่แทน ได้ครับ ความหมาย5ปีนี่ตื่นเต้นนะเพราะจำไม่ได้แล้วว่าวินส่งรูปอะไรมา เอาจริงๆว่าผมก็จำไม่ได้แล้วผมส่งรูปอะไรไป ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันอ๋อ อ๋อ ใช่ โอ้ ครับผม นี่เป็นรูปเกี่ยวกับอะไรครับ ก็ผมตั้งชื่อรูปไว้ว่ามาไกลเนาะ มาไกลเนาะ ซึ่งก็มาไกลจริง ใช่ครับใช่ ๆคือถ้าจะพูดถึงการเดินทางของเราในฐานะการทำงานคู่กัน ผมว่ามันคือการเดินเทรลครับ อืม คือพวกเราสองคนเนี่ยไม่ได้เป็นคู่ที่มาแรงตั้งแต่ต้น ใช่ครับใช่ หรือว่ามาเร็วเออเราไม่ได้วิ่งแข่ง เราไม่ได้วิ่งสปรินต์ ใช่ครับ แต่เหมือนเราค่อยๆเดิน ครับ ตามทางขึ้นภูเขา มันเป็นเทรล ไป มันเป็นเทรล มั ใช่ น ไหม ใช่ครับ มีอุปสรรคมันมีความยากของมัน แต่เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อันนี้ผมจำกันแม่นเลยครับผมซีรีส์เรื่องแรกของเราคือปลาบนฟ้า ใช่ครับ อีเวนต์คู่อีเวนต์แรกสุดของพวกเราคือ1 ปีหลังซีรีส์จบ ใช่ครับใช่ ซึ่งปกติของคู่ทั่วไป คือมันต้องมีตั้งแต่ ซีรี ต ส์ อน ออน ระหว่างซีรีส์ออนด้วยซ้ ใช่ ำหรือว่าก่อนหน้านั้น ครับ แต่ว่าเราไม่เคยได้ไปออกงานที่ไหน ใช่ ก็เลยคู่กัน คู่กันเพา จนกระทั่ง เราชม 1 ปีหลังซีรีส์จบ ซึ่งมัน ใช่ ซึ่งมันถือว่านานมากๆแล้วณตอนนั้นเนี่ยเอ่อเราสองคนก็เพิ่งเริ่มเดินทางมาด้วยกัน ตัวเลขทุกอย่างมันคือตัวเลขออนไลน์ด้วยโควิด เรายังไม่เคยเจอคนจริง ไม่เคยเจอคนเลย ๆ แล้วพอมันผ่านมาปีหนึ่งแล้ว มันก็ต้องยอมรับตามความจริงว่า มันก็เลยจุดช่วงเวลาพีค อืม ของที่ ซีรีส์เรื่องแรก ผลงานหนึ่ง ใช่ ผลงาน ใช่ มันจะทำงานได้ ครับ ดังนั้นคนที่มาเจอพวกเราเนี่ย มันก็น้อยมาก มากๆ ๆ แล้วเหมือนเราก็เลยค่อยๆเดินตามทาง มาเรื่อย เดินขึ้นเขากันมาเรื่อย ใช่ครับ ๆ แล้วอันนี้เนี่ยคือตอนที่ซีรีส์เรื่อง2กำลังจะออน ๆจำได้ว่า คือเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียว ระหางออนเราไปแฟนมีตญี่ปุ่นด้วยกัน ใช่ครับผมอันนี้คือตอนระหว่างออนครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในงานแรกๆที่เราได้มาเจอทุกคน ซึ่งไม่ใช่งานด้วยซ้ำก็คือเป็นการรวมพลที่สนามบิน ที่สุวรรณภูมิ ที่สุวรรณภูมิแล้วคนมาส่ง ซึ่งผมจำได้เลยตอนนั้นคนมาแบบ40 คน 50 คน 50 คน แล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนมาเจอ ครับ กับพวกเรา2 คน แล้วรู้สึกว่าตัดภาพมาทุกวันเนี้ย เราเดินทางมาไกลมาก มาก มากเลย ผมต้องพูดงี้ก่อนเลยว่าตอนแรกหนึ่งในรูปอีเวนต์แรกของพวกเราอ่ะจะเป็นรูปที่คือถ้าเกิดไอ้รูปเมื่อกี้ที่ผมเปิดไปอ่ะมัน ครับ เป็นการได้หลายรูป อันนั้นก็จะอยู่ในนี้เหมือนกัน ซึ่งอย่างที่ภูวินบอกเลยว่า พวกเราสองคนไม่เคยมีอีเวนต์กันเลยเพราะด้วยสถานการณ์ณตอนนั้นหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยพอแบบซีรีส์มันจบไปนานแล้วแล้วบวกกับทำงานค่อนข้างลำบากด้วยในวันนั้นอ่ะมันเลยทำให้ทุกอย่างมันเริ่มแบบจางไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังสู้ต่อจนมาถึงเนี่ยรูปนี้ผมก็รู้สึกผมจำได้แม่นเลย แล้วจากแฟนคลับ40 คนในรูปที่ภูวินและกลายเป็นแฟนคอนล่าสุดอะ ครับ โอ้โห ซึ่งพอเป็นแฟนคอนล่าสุดเราก็ประทับใจ ประทับใจ มากๆเหมือนกัน แล้วก็ ดีใจมาก เอ่อรวมถึงการไปอีเวนต์ ใช่ หลายๆอีเวนต์ที่ยอมรับตามตรงมันมีบางอีเวนต์ที่คนเยอะกว่าในแฟนคอนอีก ใช่ อืม อย่างตัวปอนเองเคยไปอีเวนต์ของน้ำหอม น้ำหอมเวอร์ซาเช่ ที่ประเทศไหนนะ อิน ที่ โด ใช่ที่อินโดนีเซียที่ทางห้างเขากระซิบบอกมาว่าวันนั้นคน10,000 กว่าคน เกับ10,000 คนใช่แล้วต้องอยู่แป๊บเดียวแล้วออกเลย ไปที่ห้าง ใช่ครับใช่ ไปรอปอนแล้วมันไปเจอ แล้วเราจาก 4-50 คนไปเจอแบบนั้นน่ะ ครับตั้งตัว เรามันทำให้เรารู้สึกว่าเรามาไกลกันมาก ใช่ครับใช่ แต่มันเพิ่งแค่เริ่มต้นนะ ใช่ค อ รั ย่า บ งที่คุณ ครับ พิมพ์ในรูปแรก อืม ๆ ครับ ๆผมเป็นรูปที่โคตรมีความหมายเลย ก็เลยรู้สึกว่า อันเนี้ยแหละมันคือสิ่งที่ เป็นซัมมารีของการเดินทางของเราก็คือ เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆไปใช่ครับ เราเดินทางมาถึงรูปสุดท้ายครับปอนภูวิน ครับ ปกติ ผม รายการเนี้ยมันชื่อรายการเดียวไมเซลใช่ไหม ครับ รายการ ครับผม ที่สวัสดีตัวฉันคืออยากให้ชวนทุกคนมาเล่าเรื่องราว ใช่ ใน ครับ ชีวิตของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ครับ แต่รูปสุดท้ายครับที่เป็นคอนเซปต์นิดนึงว่า อยากได้เป็นรูปคู่ปอน ครับ ภูวินที่คุณ อืม อยากบอกกันและกัน ครับผม ความรู้สึกที่แบบอยากบอกกันและกัน ครับ รูปของปอนที่เลือกมา ซึ่งเป็นรูปที่แบบอยากจะขอบคุณ ครับผม อยากจะขอบคุณภูวินเป็นรูปอะไร ใช่คบนี่เป็นรูปวันรวมพลที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรที่3 ย่านมิตรทาวน์งานหนังสือ โหล่าสุดเลย ใช่ล่าสุดเลย ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ใช่ผมบอกเลยว่าทุกอย่างมันเชื่อมมากันหมด
ผมเคยอยู่ในจุดที่ไปอีเวนต์แล้วคนมาน้อยๆอะไรแบบเนี้ยคือมันเคยเกิดสิ่งนี้ขึ้นค่อนข้างบ่อย แต่ว่าเราไม่ได้แบบจะต้องไปฟอร์สใครนะว่ามาหาเราเถอะแต่เรา ไม่ได้รู้สึกแย่ ไม่ได้รู้สึกแย่แต่ก็รู้แล้วแหละว่ามันแบบต้องใช้เวลานะแต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ทั้งใน 2-3 ปีก่อนที่ผมไปออกงานที่ Central Embassy ตอนตรุษจีนหรือก่อนหน้านั้นอีกที่แบบที่ก็อีเวนต์ก็ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยพอหลังจากนั้นมันเหมือนกับว่าเราก็ทำใจได้แล้วเราก็รู้สึกว่าช่างมันเถอะหลังจากนี้เราตั้งใจทำงานพอแล้วคือรูปเนี้ยมันเป็นรูปที่ตอนนั้นพวกเรา2คนทำงานกันหนักมากกับซีรีส์มีสติหน่อยคุณทีที่เราถ่ายทำกันจนแบบไม่ได้เล่นโซเชียลแล้วเราก็ไม่รู้ได้ว่าสแตทหลังบ้านแฟนคลับเราเยอะขึ้นขนาดไหนแล้วเราแค่รู้สึกว่าช่วงจาก VR จบแค่อยากตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุดอยากให้คนชอบแค่นั้นแล้วจนแบบอันนี้มันเป็นเหมือนการรวมพลครั้งแรกของปีนี้ของพวกเรา2คนใช่ครับปกติเราจะมีงานดูหนังแหละแต่มันก็จะมีฟิกซ์ว่ากี่ที่นั่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเนี่ยมันคืองานเปิดที่แบบครั้งแรก รวมพลของพวกเราจริงๆครั้งแรกซึ่งผมตกใจมากเหมือนกัน ใช่ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้มันเยอะที่สุดในชีวิตพวกผมแล้วนะเอาพูดตรงๆนะในการรวมพลในงานเปิดผมรู้สึกว่าในประเทศไทยในที่ไทยเราส่วนที่พี่ถามว่าอยากจะขอบคุณอะไรผมรู้สึกว่าอะไรครับก็ขอบคุณนะจะเคินๆหน่อยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณเพราะว่าคือผมรู้สึกว่าอันนั้นเขาอาจจะแบบมีน้ำตาแต่ที่ผมบอกว่าเป็นคนร้องไห้ยากมากๆแสดงว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทัชกับจิตใจมากจริงๆแต่มันเป็นความเป็นน้ำตาที่ดีใจมันเป็นน้ำตาที่รู้สึกดีใจแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ดีใจเหมือนกันที่คนมาหาเยอะและบวกกับเพื่อเรามีความสุขในวันนั้นสิ่งที่คุณตลอดการเดินทาง5ปีผมยังไม่ให้คุณขอบคุณตอนนี้ฮะไว้รอทีเดียวเราไปดูรูปของภูวินก่อนว่ารูปคู่ที่มีความหมายและรูปที่คุณอยากใช้ขอบคุณปอนคือรูปอะไรของผมอาจจะแตกต่างนิดนึงผมเป็นรูปนี้ครับรูปอะไรเป็นรูปที่ไปถ่ายรายการกันที่ต่างจังหวัดครับผมเป็นรายการของพวกเราชื่อว่า Little Big World ตอนนั้นไปอุดรใช่ครับใช่ไปอุดรซึ่งเป็นประมาณแบบเทป2เทป3ใช่ของรายการนี้แล้วเป็นครั้งแรกที่เราได้คุยกันแบบจริงๆจังๆแล้วก็ได้เปิดใจคุยกันคือผมก็เลยตั้งชื่อรูปนี้ว่ายินดีที่ได้รู้จักเพราะเป็นครั้งแรกจริงๆที่ได้รู้จักอีกฝ่ายนึงจริงๆถึงแม้เราทำงานมาด้วยกันอันนี้พูดแบบไม่ได้ว่าเพื่อนนะพูดได้จริงจังเลยผมพูดแบบมากคือแต่ก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าปอนเป็นคนแปลกสำหรับตัวผมเองเพราะผมรู้สึกว่าแต่ผมก็คิดว่าปอนก็น่าจะรู้สึกว่าผมเป็นคนแปลกเพราะเรา2คนคุยกันไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องแบบไม่รู้เรื่องเลยตอนสมัยก่อนเพราะว่าเรา2คนเป็นคนที่ mindset ต่างกันแบบต่างกันมากผมจะเป็นคนที่โลจิกจัดตรรกะจัดส่วนปอนเขาจะเป็นคนที่ passion จัดทำตามความฝันแล้วมันเลยทำให้ได้หลายๆอย่างเนี่ยในวันที่เราเด็กกว่านี้มันคุยกันไม่รู้เรื่องใช่คือถ้าเจอกันเด็กกว่านี้ไม่รู้จะคุยกันยังไงเลย ใช่ครับผมเพราะว่าตัวผมก็เหตุผลมากๆตัวปอนก็passion สุดๆใช่ซึ่งไม่ได้มีสิ่งที่ผิดไม่ได้มีสิ่งที่ถูกแค่มันเป็นคนละสไตล์กันแล้วผมเป็นคนที่แต่ก่อนเนี่ยถ้ามีอะไรผมก็อยากจะคุยอยากจะเคลียร์อยากจะอะไรซึ่งในหลายๆครั้งก็ไม่ได้คุยกันแล้วผมก็เลยมาถึงจุดที่ตัวผมก็ไม่คุยก็ไม่เป็นไรมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบไม่คุยก็ไม่เป็นไรแต่การที่ได้ไปถ่ายรายการต่างจังหวัดด้วยกันแล้วได้คุยกันอยู่ในกระท่อมเล็กๆ จำได้เลยเป็นแบบบ้านเล็กๆกระท่อมเล็กๆใช่แล้วก็มีอยู่ห้องเดียวแล้วมันนอนอยู่ด้วยกัน2คนมันก็เหมือนถูกบังคับคุยกันโดยปริยายแล้วมันทำให้เราได้รู้จักอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นครับแล้วผมจำได้ว่ารูปนี้คือรูปที่ก่อนจะคุยกันถ้าจะสังเกตคือทั้ง2คนใส่หูฟังอยู่แล้วผมส่งรูปนี้ให้เพื่อนอันนี้ผมจำได้แม่นเลยผมส่งรูปนี้ให้เพื่อนแล้วผมถามเพื่อนผมว่ากูคุยเลยดีวะ จริงๆมันคือสถานการณ์นี้จริงๆว่าผมแบบผมไม่รู้จะเริ่มยังไงผมไม่รู้จะคุยยังไงเพราะมันถูกบังคับมาอยู่ในสถานการณ์ที่แบบมันก็รู้ว่ามันก็ควรจะคุยกันแหละมันเป็นโอกาสที่จะคุยกันแล้วถามว่าเราอยากคุยไหมเราก็อยากคุยแต่ว่าเราไม่รู้จะคุยอะไรกับอีกฝ่ายใช่ใช่ใช่แล้วกลายเป็นว่าพอได้คุยวันนั้นมันเหมือนได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับอีกคนนึงแล้วก็
ไม่รู้คุณรู้ตัวไหมแต่ผมรู้สึกว่ากำแพงคุณก็ลดลงมาเยอะเหมื ล อ ด นกัน ลง วัน เย นั้ อะ น เลยแหละผมพูดเลยว่าคือ อันเนี้ยมันเป็นช่วงใกล้ๆกับที่จะถ่ายเพื่อนายรูปเมื่อกี้ที่พันหลังที่ผมเลือกที่จะเอามา รู้สึกเหมือนกันเลยรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์คนละอย่างกับผมมาก ถ้าเกิด ใช่ ไปเจอสัมภาษณ์เก่าๆเราจะเคยพูดได้แค่ว่าเป็นคนมีdriveมี passion เป็นคนอันนี้มีความแบบตั้งใจทำงานมีแค่นั้นเพราะว่า แต่ เรา ความง่ายของตรงนั้นคือมันหาตรงกลางง่ายจริงๆนะ ใช่ พี่ ครับ หมายถึง ใช่ ว่าการที่สองคนมันต่างกันมากอ่ะเพราะว่าตรงกลางมันใหญ่มาก ใช่ครับ มันเลย ใช่ หาตรงกลางง่าย แล้วมันก็เลยใช้ชีวิตร่วมกันก่อนหน้านี้มันใช้ชีวิตร่วมกันง่าย ครับ แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปเปิดใจให้อีกคนหนึ่งเท่าไหร่ ครับตอนแรกๆอ่ะผมอย่างที่บอกว่าเราเริ่มทำงานด้วยกันอ่ะต่างคนต่างคุยกันไม่รู้เรื่องด้วยส่วนหนึ่งแต่ผมมีความคิดนะว่ากูจะต้องทำยังไงดีวะถึงจะเข้ากันได้ แต่ก็จะรู้สึก จะ ว่าไม่รู้ว่าต้องเริ่มจากตรงไหนอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนั้นมันก็เข้ากันได้นะหมายถึงว่ามันไม่ใช่เข้ากันไม่ได้นะแต่เพียงแค่ว่ามันรู้ว่าในหน้าที่จะต้องทำอะไร ใช่ และมันทำได้ดีด้วย ครับ แต่นอกเหนือจากการทำงาน ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกันเลย ใช่สิ่งหนึ่งเลยในการทำงานคู่กันสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าอย่างในวันที่เราไม่สนิทกันเลยอ่ะก็มีคนเคยมาเตือนเคยมาบอกว่า ก็ทำงานด้วยกันก็ได้นี่คือชีวิตจริงอาจจะไม่ต้องสนิทกัน แต่ว่าแค่ทำงานให้มันดีก็ได้นี่ ใช่ใช่ แต่ผมรู้สึกผมไม่ชอบอ่ะผมเป็นคนทำงานแล้วผมใช้ใจอ่ะคือผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถทำได้ถ้าเกิดชีวิตจริงเราไม่สนิทกันเราต้องทำงาน ซึ่งโชคดีที่ในเนื้อแท้เราสองคนเป็นแบบนี้ทั้งคู่ เป็นแบบนี้ทั้งคู่ คือเป็นคนที่ชอบคนจริงใจทั้งคู่ ชอบคนจริงใจ ใช่ แต่ว่าเพียงแค่ว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมาคุยกันเรื่องนี้ ใช่ครับใช่ แล้วพอเหมือนเริ่มได้สัมผัสสิ่งนี้จากกันและกันก็เลยง่ายขึ้นเยอะ ง่ายขึ้นเยอะ คุณเชื่อไหมว่านี่เป็น Dear Myself EP หนึ่งที่ผมทำงานน้อยที่สุดเลยปะ เหรอครับ ผมมีโอกาสพูดน้อยมากๆเลย ผมนั่งฟังคุณตลอดเวลา อ๋อเหรอ ใช่ ผมเหมือนคุณแบบคุณนึกอะไรออกคุณว่าใช่ใช่ใช่ที่ผมถามน้อยมากเลยวันเนี้ย จริงๆเป็นสิ่งที่ผมอยากเล่าให้คนฟังมานานแล้วเหมือนกัน คือมันจะเรียกว่าอวดไหมก็ไม่รู้แต่ว่า คือผมแค่รู้สึกว่า อยากให้คนรู้อ่ะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคู่เราสองคนเป็นแบบนี้ ครับ ครับ ใช่ครับบางคนเขาไม่เคยรู้เลยจริง ๆ แบบอย่างสมมติถ้าใครเป็นแฟนคลับเราคนที่เข้ามาใหม่เขาอาจจะอยากรู้อยู่แล้วว่าแบบทำไมถึงคู่นี้ถึงดูสนิทกันเกิดอะไรขึ้น หรือคนที่อยู่มาก่อนก็จะมีความรู้สึกว่ามึง ไปทำอะไรกันมา ใช่ที่จะบอกว่าแบบทริปนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมทำให้แบบดูแบบเหมือนสนิทกันมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย ครับ ซึ่งหนึ่งในพวกเนี้ยมันคือเรื่องหนึ่งในการที่ทำให้พวกเราได้เกิดความสนิทกันมากขึ้น แต่จริงๆมันมีรูปมากกว่านี้ครับใช่แต่ว่าคือเราก็หยิบมาเป็นประเด็นที่มันแบบใหญ่ๆหลัก ผมว่าหลายๆรูปในวันเนี้ยมันทำให้เราเห็นกำแพงที่มันลดลงกำแพงที่มันลดลงของ ใช่ คุณ ครับ สองคน ใช่ และกลายเป็นปอนภูวินในวันนี้ ๆครับ ผมยังไม่ลืมคำถามสำคัญของ ครับ รูปเมื่อกี้ครับ คือสิ่งที่คุณมันจะอาจจะเป็นคำถามคีเช่นะ ไม่มี คำ ปั ถาม ญหา แต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบเวลาเราเป็นศิลปินเราไม่ต้องขอบคุณคนทั้งโลกเลย ครับ ขอบคุณคนนั้นขอบคุณคนนี้ ครับ แต่สิ่งสำคัญคือคนที่อยู่ข้างๆที่ทำงานด้วยกัน ครับ สิ่งที่ปอนอยากขอบคุณหรืออยากบอกภูวินที่สุดในวันนี้ และสิ่งที่ภูวินอยากบอกปอนที่สุดวันนี้คืออะไรฮะ ครับต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าเวลาที่ผมจะทำอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ลืมขอบคุณคนข้างๆเพราะผมรู้สึกว่าเป็นเพราะคนข้างๆถึงทำให้เรามีวันนี้ อันนี้ผมจะพูดกับภูวินตลอดเลยก็คือว่า Day 1ต้องขอบคุณมากๆจริงๆที่อดทน เพราะว่าวันนั้นผมรู้สึกว่าตัวผมเองก็ไม่ใช่คนที่แบบมีสติที่ดีมากก็เลยหมายถึงแบบคือ มีสติเลย คือ ก่อน อาจจะเป็นฟีลแบบเหมันเราอาจจะไม่ได้โฟกัส ครับ เราอาจจะมอง เราเด็กเราอาจจะมองในเรื่องของตัวเองมากกว่าคนอื่น ครับ จนวันที่เราผ่านการดีฟทอล์กเรื่องราวต่างๆมามากมายอ่ะจนวันเนี้ยที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยพอเราเมื่อกี้เห็นแล้วก็ทำให้นึกถึงบรรยากาศทุกอย่างตอนนั้นได้หมดเลยเรารู้สึกว่าเราอยากจะขอบคุณมากๆจริง ๆ เพราะว่า เวลาขอบคุณนะเขาต้องขอบคุณกันครับไม่ได้ขอบคุณผม อ๋อเหรอโอ้ยเอ้ย ครับผม ก็แบบก็ขอบคุณมึงมากๆจริง ๆ เพราะว่าคือก็รู้อยู่แล้วว่าเราสองคนแบบต่างคนต่างแบบเดินทางกันมาไกลเขินว่ะอะไรอย่างเงี้ย เราสองคนแบบต่างแบบเดินทางกันมาไกลในหลาย ๆ เรื่อง แต่ก็ขอบคุณมึงมากที่แบบไม่เคยทิ้งกูเลยเหมือนกัน ทั้งในเรื่องที่แบบเราอาจจะเคยแบบมีเรื่องที่มันแบบเข้ากันไม่ได้ อาจจะเคยมีปัญหาคอนฟ lict ที่นี่อาจจะทำไม่ดีใส่อะไรอย่างเงี้ยจำได้อยู่แล้วแหละลึกๆในใจอ่ะ แบบวันนั้นก็เขาต้องขอบคุณมากๆที่แบบยังให้อภัยกันในเรื่องแย่ๆที่เคยทำใส่ แล้วก็ยอมที่จะเขาเรียกว่าอะไรผ่านกำแพงของเราสองคนที่เคยมีในวันนั้นวันนั้นเราอาจจะถ้าเกิดเป็นคนอื่นอาจจะแบบทิ้งกันไปแล้วก็ได้อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าก็ขอบคุณมากที่มึงยังแบบยังอยู่จนวันนี้และเข้าใจกันจริง ๆ แล้วก็สนิทกันจริง ๆ ที่แบบพอทำงานหลาย ๆ งานอย่างเงี้ยมันเป็นฟีลแบบมันแฮปปี้มันสบายใจมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็นั่นแหละครับเขินนะนั่นแหละคุณวินแล้วครับเดี๋ยวค่อยพูดต่อนะครับครับหรือยังมีอีกเหรอไม่เหรอก็มีอีกเดี๋ยวรอเขาพูดก่อนโอเคคุณวินครับอย่าบอกอะไรปอนครับคือผมเป็นคนตรงข้ามปอนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าข้อเสียของผมอย่างหนึ่งคือผมมักจะเป็นคนที่เวลามีคนใกล้ตัวแล้วผมจะชอบไม่นึกถึงคนใกล้ตัวเข้าใจครับเพราะมันคือคนที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วเราคอมฟอร์ตเข้าใจครับและหลายๆครั้งเราจะละเลยคนใกล้ตัวก็อาจจะไม่ได้ขอบคุณคนใกล้ตัวเท่าไหร่แต่ก็อยากให้รู้ว่าขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันมาได้นานขนาดนี้ใช่มีหลายๆครั้งที่เราสองคนเจออะไรหลายๆอย่างที่อย่างที่คุณพูดถ้าเป็นคนอื่นไม่ใช่แค่ตัวผมแต่ตัวคุณด้วยก็สามารถเดินออกจากการทำงานคู่ได้เลยหลายรอบซึ่งมันไม่ใช่แค่คุณอาจจะพูดว่าขอบคุณที่ผมไม่เดินออกแต่ผมก็ต้องขอบคุณคุณเหมือนกันที่คุณไม่เดินออกเพราะว่าเข้าใจจริงๆว่าความอดทนกับความเป็นจริงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันครับแล้วผมก็โชคดีมากที่คุณทั้งอดทนแล้วก็ทั้งอยู่กับตัวผมมาได้ถึงทุกวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆที่ฝ่าฟันอะไรกันมาหลายอย่างแล้วก็ได้ปรับความเข้าใจกันจนถึงทุกวันนี้ที่เราได้สนิทกันแบบขนาดนี้ซึ่งหลายๆอย่างเราบอกได้เลยว่ามันไม่ง่ายแล้วมันก็มีเรื่องแปลกหลายๆอย่างด้วยที่ในชีวิตนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่เคยเจอจริงแล้วตอนผมเจอผมก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันแล้วผมเชื่อว่าคุณก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันใช่แต่ว่าการที่เราได้ผ่านกันมาในทุกเวอร์ชันตั้งแต่ตัวเราสองคนในเวอร์ชันแรกตัวเราสองคนในเวอร์ชัน2ผมว่าคุณรู้ดีว่าผมพูดถึงเฟสอะไรบ้างรู้เราในเวอร์ชัน3ในเรามีหลายเวอร์ชันหลัง VR เวอร์ชันก่อนคุณทีครับสิ่งที่ดีก็คือว่าอย่างน้อยไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นวันถัดมาเราก็ยังมาเจอหน้ากันได้ใช่ก็ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันมาทุกเวอร์ชันจนถึงทุกวันนี้จริงผมมีพูดอีกสมมติกล้องไม่ได้จับสมมติแต่ว่ากล้องนะแต่สมมติอะไรแต่ว่าคือแบบถ้าเกิดผมรู้สึกว่าถ้าผมพูดแบบมีกล้องอยู่หรือมีอะไรอยู่ถ้าผมรู้สึกอย่างนั้นมันจะทำให้ผมไม่ค่อยกล้าพูดนะแล้วหนึ่งแล้วกล้องมันก็ยังอยู่เป็นการรีมายตัวเองอย่างเมื่อกี้นี้ที่คุณบอกว่าอดทนอะไรแบบนี้คือผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เรียกว่าอดทนอย่าบอกมึงก่อนเลยนะคือวันแรกเราอาจจะเข้ากันไม่ได้จริงๆในเรื่องของการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเมื่อก่อนนี่อาจจะเรียกว่าความอดทนก็ได้แต่สุดท้ายแล้วมันคือความเข้าใจมากกว่าเพราะว่าคือรู้สึกว่าการที่เราทำงานด้วยกันเราไม่มีทางบอกได้ว่าต้องมาเข้าใจกู 100% หรือกูต้องเข้าใจมึง 100% แต่มันคือการที่แบบรู้สึกว่าต้องเข้าใจกันจริงๆเนาะเพราะว่าเหมือนแบบอย่างกับน้องชายหรือกับแม่อะไรเงี้ยเราก็ยังมีทะเลาะเลยขนาดเรายังคาดหวังเลยว่าให้เขามาเข้าใจเราอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายมันก็ไม่ได้ผมก็เลยเทคจากความรู้สึกคนรอบตัวที่ผมรักทุกคนมากับผมเองกับภูวินเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าแบบว่าแล้วยิ่งเราทำงานด้วยกันเราต้องอยู่ด้วยกันอีกนานมากๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอยากจะบอกไว้ว่าทุกสิ่งอย่างที่ทำมันไม่ใช่สิ่งที่ฝืนเลยมันคือสิ่งที่แบบอยากทำจริงๆไม่ได้ทำเพื่อสนองนิดของความต้องการของใครอันนี้พูดตรงๆสมมติมีกล้องอยู่ใช่คือสิ่งที่ทำทุกอย่างมันไม่ได้ทำเพื่อว่าไปทำให้ความคาดหวังของใครแต่เป็นสิ่งที่กูอยากทำให้จริงๆเช่นแบบทุกอย่างเวลานึกถึงอะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดแบบวันนี้มึงอารมณ์ไม่ดีมาถ้ากูเบียวใส่แล้วทำให้มึงหัวเราะหรือยิ้มได้มันก็คือจะทำให้มูดทุกอย่างมันมีความสุขมันจะไม่เครียดอยากทำให้แบบทุกๆอย่างมันดีอะไรแบบนี้ใช่ครับนี่คือความรู้สึกของผมสารภาพจากใจจริงนะมันบียอนกว่าที่ผมคิดว่าจะคุยกับคุณสองคนมาไกลมากๆเลยครับเหรอครับมาดิพอลวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้สนุกดีเพลิน เฮ้ย ดี ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากนะตอนแรกเพราะว่า ใช่ มันมีอะไรแบบนี้แหละที่อยากจะพูดแต่คืออยู่ดีๆจะให้แบบอยู่ดีบอกเฮ้ยมึงกูแบบซึ้งใจ ขอบคุณนะ ว่ะ ที่อดทนกันมา มันก็เหมือนกับไม่ใช่พี่ มันก็ไม่ใช่คือมันรู้อยู่แล้วในใจลึกๆว่าแบบว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้างแต่อยู่ที่ว่าเราจะ มีโอกาสได้พูดไหม ใช่คือจริงๆแล้วอันนี้ก็พูดตรงๆว่ามันก็จะมีเพื่อนๆหลายๆคนที่มาถามเช่นแบบอย่างเอสอะไรอย่างเงี้ยที่เล่นคุณทีเหมือนกันเราจะเจอกันบ่อยอย่างตอนนั้นที่เรามีไลฟ์กันแล้วก็แบบ ใช่ เพราะว่าเอสก็ถามว่าเอ้ยแบบเจอร์นี่ของคู่มึงเป็นยังไงบ้างนี่ก็จะเล่าแบบนี้เลยว่าวันนั้นอาจจะเข้ากันไม่ได้แต่วันเนี้ยมันดีมากๆมันแฮปปี้มากมันมีความสุขมากๆเลยคือรู้เลยว่าแบบอยากเดินทางไปด้วยกันต่อเรื่อยๆนะครับใช่ที่ผมจะชอบพูดในทุกๆที่อย่างที่ผู้วินบอกไปในหนังสือเล่มนี้ว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้นหลังแฟนคอนแต่หลังจากเนี้ยคือเราก็จะช่วยกันจริง คำเมื่อกี้เป็นคำปิดของผมนะ วันแรกอาจจะเข้ากันไม่ได้ แต่วันนี้อยากเดินต่อไปกันเรื่อย ครับ ๆครับ ๆสวยเลยเฉยเลย สวยเลย ขอบคุณปอนกับคุณมากๆที่ให้เกียรติมาเดียไมเซลนะครับผมเชื่อว่า ผม การที่เราพลาดกันไปในครั้งแรกอาจจะมีเหตุผลของมันจริงๆครับ ครับผม ทำให้เจอในวันนี้ ครับผม หวังว่าคุณจะแฮปปี้ด้วยที่มาเจอกันอีกครั้งในวันนี้นะครับ ครับ วิน ผมขอบคุณมากเลยครับผมที่รอผมนะครับ ผมขอโทษด้วย กับครั้งที่แล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าเราได้อะไรใหม่ๆ ได้เลยใหม่ๆได้โมเมนต์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วย ครับผม ใช่ เช่นเดียวกับผู้ชมเดียไมเซลแล้วก็แฟนคลับของปอนภูวินครับผมเชื่อมากๆว่า EP นี้จะเป็น EP ที่คุณสมหวังและมีความสุข ที่จะได้ดู ครั สั บ กทีฮะแล้วก็ขอบคุณที่ส่งอินบ็อกซ์มาหาทางแพลวแม็กอยู่เรื่อยๆว่าอยากให้ชวนคุณ2คนมาพูดคุยดิฟทอล์กในวันนี้นะครับ ครับผม เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแพลวแมกกาซีนนะครับเพราะว่านอกจากเดียไมเซลแล้วยังมีอีกหลายรายการที่จะให้คุณมีความสุขในรายการของแพลวแมกกาซีนนะครับเราเนี่ยพอดแคสต์ด้วยนะครับไปฟังในแพลวพอดแคสต์ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ผมขอบคุณปอนภูวินมากๆผมทำงานน้อยมากเลยผมถามกัน 4-5 คำถามแล้วคุณก็คุยกันไปเรื่อยๆอย่างมีความหมาย ครับ คุณมาอีกครั้งครับแล้วเราคิดว่าคงเจอกันอีกใช่ไหมนะ หวังว่าครับผมหวังว่าสนุกครับสนุก ได้ครับเชิญได้เสมอฮะ ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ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 สวัสดีค ไฟ รับ นอลี่ครับ อุ้ยขอบคุณครับพี่ ขอบคุณมากครับ โอ้ยขอบคุณมากครับ ใช่เป็นเพราะคนข้างๆ ถึงทำให้เรามีวันนี้ อันนี้ผมจะพูดกับภูวินตลอดเลยก็คือว่าก็ขอบคุณมากที่มึงยังอยู่จนวันนี้และเข้าใจกันจริง ๆ แล้วก็สนิทกันจริง ๆ ที่แบบพอทำงานหลายๆงานอย่างเงี้ยมันเป็นฟีลแบบมันแฮปปี้มันสบายใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับเขินนะนั่นแหละอย่างน้อยไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น วันถัดมาเราก็ยังมาเจอหน้ากันได้ ใช่ ก็ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันมาทุกเวอร์ชันจนถึงทุกวันนี้ อืม